สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับในคลิปนี้กลับกันมาอีกแล้วกับการเขียนโปรแกรมภาษา Go แบบพื้นฐานครับคลิปนี้เราจะมาศึกษาเรื่อง Array ครับโอเคเราเปิดโปรแกรมที่จะใช้เขียนโค้ดขึ้นมาเลยครับเป็นโปรแกรม Visual Studio Code เช่นเดิมนี่คือโปรเจกต์งานเก่าๆที่ผมได้เปิดทิ้งไว้ก็ให้ไปที่ไฟล์ครับ Open Folder ได้เลยถ้าในกรณีที่ไม่ได้ค้างที่โปรเจกต์ไว้ครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์โปรเจกต์งานของผมเป็นโฟลเดอร์ Go Basic ครับแล้วก็ Select Folder ครับก็จะเห็นได้ว่ามันเปิดขึ้นมาแล้วผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่คลิกขวาครับ New File ตั้งชื่อไฟล์ว่าarray.go หลังจากนั้นผมจะ copy ไฟล์จาก main.go มาใช้เลยครับมาวางเลยครับเป็น source code ต้นวิธีใช้ array ภาษา Go ไม่ได้ยากครับง่ายมากเราพิมพ์ประกาศตัวแปรครับว่าเหมือนปกติเลยครับว่า a ตัวแปร a แล้วกันเท่าa ครับแล้วก็ใส่จำนวนที่จะระบุว่าตัวแปร a เนี่ยเก็บ array ได้กี่ตัวผมจะให้มันเก็บได้2ตัวแล้วกันครับและประเภทของตัวแปรครับว่าใน array เนี่ยข้อมูลที่อยู่ใน array จะมีอะไรบ้างจะเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรเป็นประเภทข้อมูลนะครับว่าตัวแปรนี้จะเก็บตัวเลขหรือตัวแปรนี้จะเก็บตัวอักษรประมาณนี้ฮะผมจะให้ตัวแปรเนี้ยเก็บตัวเลขครับเป็น int แล้วก็มาที่ตัวแปร a ครับ array จะนับเริ่มจาก0ครับก็จะเป็น array ที่0เก็บได้2ตัวใช่ไหมครับและ array ที่1ก็นับเลย1 2ตัวแล้วแต่มันเริ่มจาก0แล้วก็1เพราะเราบังคับให้มันกำหนดให้มันเก็บได้2ตัวถูกไหมเท่ากับครับอันนี้จะมีค่าเท่ากับ50แล้วกันและอันนี้จะมีค่าเท่ากับ10ครับหลังจากนั้นผมจะลองปริ้นดูครับ fmt print print ln แล้วกันแล้วก็เอาตัวแปร array มาใส่เลยครับผมอยากจะแสดง array ที่0มาดูว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่หลังจากนั้นผมจะกดรันเลยครับถ้าใครติดตั้งปลั๊กอินถูกต้องมันจะสามารถกดรันโค้ดได้ครับหลังจากที่รันโค้ดจะเห็นได้ว่ามันแสดง50ออกมาแล้วถ้าเป็น array ที่1ล่ะเซฟก่อนครับก่อนที่จะรันอย่าลืมนะครับเซฟทุกครั้งผมใช้ Ctrl S Save หรือถ้าเป็นในเครื่อง OS X ครับในเครื่อง Mac ผมจะกดที่ปุ่ม Command S ครับก็เซฟเหมือนกันอันนี้ก็จะแสดง10ขึ้นมาในหน้าจออันนี้ก็เป็น1ในวิธีในการประกาศตัวแปร array เหมือนกันครับมันจะประกาศแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าจะไม่ผิดแบบนี้น่าจะได้นะครับถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้แล้วล่ะโอเคมันมีประกาศตัวแปรอีกแบบหนึ่งครับประกาศตัวแปร array ก็จะเป็นชื่อตัวแปรครับโคลอนเท่ากับครับแล้วก็เว้นวรรคว่า array นี้จะเก็บได้กี่ตัวผมจะกำหนดให้มันเก็บได้ทั้งหมด4ตัวแล้วกันแล้วก็มีข้อมูลเป็นstring บ้าง string ก็คือเก็บตัวอักษรใช่ไหมครับจำได้ไหมเอ่ย string แล้วก็ใส่เครื่องหมายปีกาแบบนี้ครับแล้วก็มีข้อมูลข้างใน4ตัวแล้วก็ใส่ไปเลยมันจะเริ่มนับจากข้อมูลที่0ผมใส่เป็นคำว่าสวัสดีแล้วกันสวัสดี1โอเคนะถัดมาก็เป็นข้อมูลที่1ครับเป็น array ที่อันนี้เป็น array ที่0มันเริ่มจาก1นะ
มันมี4ตัวแต่มันต้องเริ่มนับจาก1โอเคพอเข้าใจใช่ไหมถัดมาก็เป็นสวัสดี2สวัสดี3และสวัสดี4เรียบร้อยครับครบ4ตัวแล้ว1 2 3 4แต่เวลาจะนับและนำไปปริ้นเพื่อแสดงเนี่ยเราจะต้องนับจาก0ครับ0 1 2 3 array ผมจะแสดงข้อมูล array ที่0ออกมาให้ดูครับใส่คีย์ array เป็น0แล้วลองเซฟครับหลังจากนั้น print จะเห็นได้ว่ามันแสดงคำว่าสวัสดี1ออกมาเพราะว่านี่คือข้อมูลที่0นั่นเองผมแนะนำถ้าใครแบบจำได้ไม่แม่นว่า array key เนี่ยมันอะไรยังไงนะครับก็ให้ใช้แบบแรกแบบเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้มันระบุได้ชัดเจนกว่านี้ครับคลิปนี้ของ array ก็จบเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง array map ครับก็คือปกติเนี่ยถ้า array key เนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเลขใช่ไหมครับแต่ครั้งหน้าเราจะใส่ array key ที่เป็นตัวอักษรครับแบบนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย